รู้สึกวันนี้มาสุรินทร์นะครับไม่เปิดแนวนี้ไม่ได้เลยนะฮะเข้ากับบรรยากาศนะครับพี่น้องสุรินทร์เราทักทายกันต่อนะครับกับทางช่างโยดีเซลพิกัดหน้าปั๊มบ้านน้อยนะครับเรื่องราวของเบรกคัดช่วงล่างเนี่ยเรียกหาช่างโยได้เลยครับกันตรึมทักทายเสียงหงาด้วยนะครับนี่คือเสียงหงาบุชมทีมงานสายหื่นตลอดจื้อฮะลมเครื่องเสียงรถยนต์จังหวัดสุรินทร์นะครับรอบนี้จัดพลังเสียงเต็มๆหน่อยเชิญนะมันอย่างเดียวพี่น้องครับผม